ผมตั้งแต่โตมาไม่เคยบอกรักแม่จริงๆสักครั้งนึงก็เนื่องในปีนี้ก็ขอเป็นครั้งแรกแล้วกันรักแม่นะครับขอบคุณลูกมากนะแม่ก็อยากให้ลูกเรียนหนังสือเก่งๆก็สอบเข้ามหาลัยให้ได้นะแม่ขออวยพรให้ลูกโชคดีครับเนื่องในวันแม่ครับก็ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็ไม่เคยพูดตรงๆว่ารักแม่เลยครับก็วันนี้เป็นโอกาสดีที่ทางศูนย์การค้าได้จัดกิจกรรมให้มีโอกาสได้บอกรักแม่ครับก็รักแม่ครับแล้วก็จะทำตัวให้ดีไม่ให้แม่นี่กังวลครับให้แม่มีความสุขครับสิ่งที่อยากจะบอกแม่ก็คือลูกคนนี้นะคะขอบคุณมากที่ลูกเป็นทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่ามีแม่นะคะคุณค่ะรักคุณแม่มากค่ะคุณแม่คะวันนี้เป็นวันพิเศษนะคะแต่แก้วอยากบอกว่าหนูรักคุณแม่ทุกๆวันทุกวันคือวันแม่ที่มีทุกวันนี้ได้เพราะคุณแม่ที่ให้ชีวิตหนูให้อนาคตแก่หนูนะคะรักแม่ที่สุดค่ะขอบคุณค่ะลูกคุณแม่ก็รักลูกมากนะคะรักมาตลอดนะลูกตั้งแต่เล็กจนโตค่ะรักแม่มากค่ะแล้วก็ขอให้แม่มีความสุขมากๆค่ะรักแม่ค่ะ ก็มีความสุขมากอะค่ะที่แบบเลี้ยงลูกมาเลี้ยงลูกเองอะไรเงี้ยก็อยากให้ลูกแบบโตขึ้นมาเป็นเด็กดีของพ่อของแม่แล้วก็เป็นคนดีในสังคมค่ะก็อยากบอกว่ารักแม่นะรักแม่ที่สุดเลยรักลูกค่ะ